กามนิตชาดกผู้ถูกโลกลักครอบงำรักษายากพระไตรปิฎกอรรถกถากามนิตชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภพราหมณ์ชื่อกามานิตาตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าตโยคิลีดังนี้พระราชบุตรพระองค์ทั้งสองพระองค์พี่ได้เป็นพระราชาในกรุงพาราณสีพระองค์น้องได้เป็นอุปราชทั้งสองพระองค์นั้นองค์พี่ผู้เป็นพระราชาเป็นผู้ไม่อิ่มในวัตถุกรรมและกิเลสกรรมมีพระทัยโลภในทรัพย์สมบัติในคราวนั้นพระโพธิสัตว์เป็นท้าวสกาเทวราชตรวจดูชมพูทวีปทรงทราบว่าพระราชานั้นมิได้ทรงอิ่มในกามทั้งสองทรงดำริว่าจากไปข่มขีพระราชานี้ให้ละอายพระทัยจึงทรงแปลงเป็นปลามานพเข้าเฝ้าพระราชาเมื่อพระราชาตรัสถามว่าแน่มานพท่านมาด้วยประสงค์อะไรกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชข้าพระองค์พบนครสามนครน่าลื่นลมมีภิกษาหารสมบูรณ์พลั่งพร้อมด้วยช้างม้ารถพลนิกรและเงินทองเครื่องอลังการแต่พระองค์สามารถยึดนครทั้งสามนั้นด้วยกำลังเล็กน้อยเท่านั้นข้าพระองค์จึงมาเพื่อรับอาสาไปตีเมืองทั้งสามถวายพระองค์เมื่อตรัสถามว่าเราจะไปกันเมื่อไหร่เล่ามานพกราบทูลว่าไปพรุ่งนี้พระเจ้าข้าตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเราไปด้วยกันท่านมาแต่เช้าหน่อยท้าวสกาตรัสว่าดีแล้วพระเจ้าข้าพระองค์จงเตรียมพลไว้โดยเร็วแล้วเสด็จกลับวิมานของพระองค์รุ่งขึ้นพระราชาสั่งให้เที่ยวตีกลองเรียกชุมนุมพลรับสั่งให้อมาตย์ทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าเมื่อวานนี้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งรับอาสาจะตีนครทั้งสามเอาราชสมบัติถวายคือนครอุตรปัญจาลานครอินทปานครเกกกาเราจะพามานพนั้นไปตีเอาราชสมบัติในนครทั้งสามนั้นพวกท่านจงไปตามตัวมานพนั้นมาโดยเร็วพวกอมาตย์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์พระราชทานที่พักให้มานพนั้นณที่ไหนตรัสว่าเราไม่ได้ให้ที่พักแก่เขากราบทูลถามว่าเสบียงอาหารพระองค์พระราชทานหรือเปล่าตรัสว่าเสบียงอาหารก็ไม่ได้ประทานทูลถามว่าข้าพระองค์จะไปตามตัวได้ที่ไหนตรัสว่าพวกท่านจงเที่ยวตามหาดูตามถนนในนครเถิดพวกอมาตย์เที่ยวตรวจตาดูแล้วไม่พบจึงกราบทูลว่าไม่พบตัวพระเจ้าข้าเมื่อพระราชาไม่ได้ตัวมานพมาก็เกิดความโศกเศร้าเสียพระทัยว่าเราเสื่อมจากอิสริยยศสมบัติอันใหญ่หลวงอย่างนี้เสียแล้วดวงพระทัยก็เล่าร้อนโลหิตที่ฉีดเลี้ยงหทัยก็กำเริบจนเกิดสำโรคโลหิตออกมาบรรดาแพทย์ทั้งหลายก็ไม่สามารถจะรักษาได้ถัดจากนั้นมา3-4 วันท้าวสกาเทวราชทรงตรวจดู
ทรงทราบการประชวรของพระราชาทรงดำริว่าจะช่วยรักษาจึงแปลงกายเป็นพราหมณ์มายืนประตูพระราชวังให้กราบทูลว่ามีหมอพราหมณ์จะมารักษาพระองค์พระราชาทรงสดับดังนั้นตรัสว่าหมอหลวงล้วนแต่ใหญ่โตยังรักษาเราไม่ได้ท่านจงจ่ายค่าป่วยการให้เขากลับไปเถิดท้าวสกาเทวราชได้สดับคำอมาตย์มาบอกเล่าแล้วตรัสว่าเราไม่ต้องการที่พักและค่าป่วยการแม้ค่าขวัญข้าวเราก็จะไม่ขอรับเราขออาสารักษาพระองค์ขอพระราชาจงให้เราเฝ้าเถิดพระราชาทรงสดับดังนั้นแล้วรับสั่งว่าถ้าเช่นนั้นจงมาเถิดท้าวสกาเทวราชเสด็จเข้าไปแล้วถวายบังคมยืนหน้าสวนข้างหนึ่งพระราชาตรัสถามว่าท่านจะมารักษาเราหรือทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าตรัสว่าถ้าเช่นนั้นจงรักษาเถิดกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชขอประทานโอกาสขอพระองค์จงบอกลักษณะโลกแก่ข้าพระองค์ว่าเกิดเพราะเหตุอะไรเกิดเพราะเสวยอะไรหรือได้โทษพระเนตรทรงสดับอะไรพระราชาตรัสว่าแน่พ่อมีมานพคนหนึ่งมาบอกว่าจะรับอาสาตีเอาราชสมบัติในนครทั้งสามถวายเราก็ไม่ได้ให้ที่พักหรือค่ากินอยู่แก่เขาคงโกรธเราจึงไปเฝ้าพระราชาองค์อื่นเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็เฝ้าแต่คิดอยู่ว่าเราเสื่อมจากอิสริยยศสมบัติอันใหญ่หลวงดังนี้จึงได้เกิดโรคขึ้นถ้าท่านสามารถก็จงรักษาโรคอันเกิดเพราะจิตปรารถนาของเราเมื่อจะประกาศเนื้อความนี้ได้กล่าวคาถาแรกว่าเราปรารถนาระหว่างเมืองทั้งสามดูก่อนท่านพราหมณ์เราปรารถนาราชสมบัติทั้งสามเมืองนั้นมากกว่าราชสมบัติที่เราได้แล้วนี้ดูก่อนพราหมณ์ขอท่านรักษาเราผู้ถูกความใกล้ครอบงำด้วยเถิดลำดับนั้นท้าวสกาเทวราชจึงตรัสกับพระราชาว่าข้าแต่มหาราชขอพระองค์จะรักษาด้วยโอสถรากไม้เป็นต้นก็ไม่หายต้องรักษาด้วยโอสถคือยาอย่างเดียวแล้วกล่าวว่าอันที่จริงเมื่อบุคคลถูกงูเห่ากัดหมอบางคนก็รักษาได้อันหนึ่งบุคคลถูกผีสิงหมอผู้ฉลาดก็ไล่ออกได้แต่บุคคลผู้ถูกความใคร่ครอบงำแล้วใครๆก็รักษาไม่หายเพราะว่าเมื่อบุคคลล่วงเลยทำขาวเสียแล้วจะรักษาได้อย่างไรถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะบุคคลที่ก้าวล่วงเขตแดนสุขธรรมคือกุศลธรรมตั้งอยู่ในอกุศลธรรมเสียแล้วจะรักษาด้วยมนต์และโอสถเป็นต้นอย่างไรไหวคือไม่อาจรักษาด้วยมนต์และโอสถเป็นต้นนั้นพระมหาศาสตร์แสดงเหตุนี้แด่พระราชาชนนี้แล้วได้ตรัสให้ยิ่งขึ้นไป
อย่างนี้ว่าถ้าแต่มหาราชถ้าพระองค์จักได้ราชสมบัติทั้งสามแคว้นนั้นเมื่อพระองค์เสวยราชทั้งสี่นครจะฉลองพระองค์ด้วยผ้าสาโดกทั้งสี่คู่ในคราวเดียวกันได้อย่างไรเล่าหนอจะเสวยทั้งสี่ถาดทองจะบรรทมทั้งสี่แท่นพระแท่นสิริสายญาติคราวเดียวกันได้อย่างไรข้าแต่มหาราชพระองค์ไม่พึงเป็นไปในอำนาจตัณหาชื่อว่าตัณหานี้เป็นมูลรากของความวิบัติเมื่อเจริญขึ้นผู้ใดทำให้งอกงามย่อมซัดบุคคลนั้นลงนรกทั้ง8 ขุมอุสธนรก16 ขุมและอบายภูมิที่เหลือมีประเภทนานาประการพระมหาศาสตร์แสดงธรรมขู่พระราชาด้วยภัยในนรกเป็นต้นอย่างนี้ฝ่ายพระราชาฟังธรรมของพระมหาศาสตร์แล้วก็สร้างโศกหายพระโลกทันใดนั้นเองแม้ท้าวสกาประทานโอวาทแด่พระราชาให้ดำรงอยู่ในศีลแล้วเสด็จกลับเทวโลกฝ่ายพระราชาทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้นเสด็จไปตามยถากรรมพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นพราหมณ์ชื่อกามานิตะในครั้งนี้ส่วนท้าวสกาเทวราชได้มาเป็นเราตถาคตเช่นนี้แหละ